สวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับขอต้อนรับทุกบท่านเข้าสู่ Channel Fanboys กับคลิปนี้ครับ Recap ทำนายทายทัพ EP 3จ้ะ3จ้ะทำถึงไหมอืม ทำถึงไหม สุด Very เป็นไงล่ะ good ในฐานะผู้เพิ่งผู้เพิ่งเข้ามา ๆโหคือจะบอกว่าเราชอบมากเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่ EP 1กับ EP 2ไม่ได้เข้า ก็เลยแบบ มีหลายอย่างที่ไปตามดูมา แล้วก็อยากจะมาพูดมาคุยก็ถือว่าเดี๋ยวมารวบใน EP นี้เลยแล้วกันเนาะอย่างแรกเลได้ยคือที่หมอที่น้องอินถามใช่ไหมว่าคุณเป็นหมออะไร ก็หมอทับฟ้าเป็นหมอ critical care เนาะไม่ได้เป็นหมอ ER ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็แยกง่ายๆหมอฉุกเฉินอยู่ห้อง ER หมอ critical care อยู่ห้อง ICU อะไรอย่างเงี้ยแรกรับเนาะเกิดแบบแรกรับเข้ามาก็ ER ก่อนก็จะมีการส่งตัวเข้า ICU เป็นภาวะวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยอืม โอ้ หมอก็คือ นี่ จะ คือ ดู เหตุผ แค่ ล ก็ดูเค เป็น ส ภาวะวิกฤต นี่คือสาเหตุว่าทำไม EP ที่ผ่านมาเราเห็นหมอว่างนั่งเฝ้าอินทูออนอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องอยู่ใน ER อยู่ใน ICU เลย คือปกติแล้ว ICU ก็มันก็จะมีเครื่องต่างๆมอนิเตอร์เนาะหมอ critical care เขาก็จะออนคอลอะไรเงี้ยแล้วก็พอมีแบบมีอะไรที่แบบเร่งด่วนด่วนก็พรวดไป ก็ไปหรือไม่หรือบางทีก็อาจจะสั่งงานผ่านโทรศัพท์ได้เทเล อะไรเงี้ยบางทีแบบยาเยอะอะไรเงี้ยเราก็อาจสั่งพยาบาลเตรียมไว้อะไรเงี้ยก็ได้ แล้วเขาไม่ต้องสแตนบายเกิดเวลาดังมีเครื่องปี๊บปี๊บปี๊บแล้วแบบ โดยส่วนใหญ่พา ต้อยง บาล ไป แฮนเดิ แล้ ล ว ก่อน พยาบาลวิ่งก่อนแล้วก็เรียก เขา คุ ก็ ณหม มี อเนี่ย แล้ว น่า ค่อย จะ ส มี เต หม จ อ สอ เว ง รไหม แต่ก็มีหมอเวรอยู่แล้ อืม ว อืม อืม แล้วอย่างนี้หมอทับไปอยู่ในห้องสอนหลายวันเลยทำไง โรงพยา ค บาล น นั้น ไข้ ไม่ replace น่าจะมี สิ คนเดียว จ๊ะ ก็เป็นวอร์ ต้ ด อง ห มี นึ่ง คนแทน คือมันก็คือวอร์ดหนึ่งแหละ อืม มันก็เหมือนพี่ หนึ่ง นี่ ใน แหละ หมอ ที่ไม่ได้ แหละ มาตั้งนานน่ะนึกออกมาก็ยังมีคนทำหน้าที่อยู่อย่างเงี้ย ไม่คือแค่สงสัยว่าสมมติว่าเป็นหมอเจ้าของคนไข้อย่างเงี้ยแล้วคนไข้ยังนอนแบบพะงาบอยู่แล้วก็เหมือน อ แบ ย่า บ งเช่นคุณอะไรนะคุณอะไรนะ คุณ คุณที่ ใย เนี่ย ใย นั่ อะ น ไร น่ะ สักอย่างอะ ก็นั่นน่ะ ก็ต้องพาสเคสไงส่งต่อ คือ อ๋ จ อ ริงๆแล้วเราว่าพอเป็นหมอ critical care จริงๆหมอทุกคนเราว่าถ้ามีการส่งเวรกันดีๆ มีการ มัน เขีย ก็ น ไป ให้ ต่อ เรียก ได้เลย ให้รู้เรื่องอะไรเงี้ยอ๋อก็คือเหมื มั อน นก็ กั รั บ กษาต่อได้ แฮนด์โอเวอร์งานกันได้ อืม อะไรอย่างงี้ ใช่ งานกัน คือ ได้ มันคือบนชาร์ตคนไข้อ่ะ มันบอกไว้หมดแทบจะ100%อยู่แล้ว ว่าทำอะไรไปแล้วบ้างอะไรเงี้ย ก็ มัน ดู อยู่ ต่ แค่ไดแอกของหมอแค่นั้นเองว่าหมอจะบอกว่ายังไงแล้วมองว่าจะทำยังไงต่อ อืม ทีนี้วันนี้เรามีหนึ่งประเด็นที่เราแอบสงสัยนิดนึง ว่า อยาก คื ช อ วนตีความ ก็คือไพ่ที่เขาใช้เป็นชื่อตอนคือไพ่ The Fool อืม The Fool เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นตัวแทนของความอิสระป่ะการเริ่มต้นใหม่ความอิสระความที่แบบว่ายังไม่ได้จริงจังอะไรอย่างงี้ป่ะ เอ่อถ้าฉันเคยดูเล่นๆของตัวเองนะ คือถ้าสังเกตเดอะฟูลเนี่ย บางไพ่เขาจะเป็นคือจะเป็นคนเป็นคนที่กำลังเดินนั่นแหละ แล้วกำลังเดินที่เห็นมันจะมีหน้าผาถ้าดูในรูป เสี่ ข ย อง งไพ่นะแสดงว่ามันเป็นการแบบอิสระใช่ อืม กำลังจะไปเริ่มต้นใหม่กำลังรู้ว่าข้างหน้ามันมีหน้าผาที่อันตรายที่มันเสี่ยง แต่ก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเนี่ยชวนตีความว่า เอ๊ะกำลังจะบอกอะไรกับเอพิโซดนี้ ความหมายหนึ่งของ The Fool ที่ เคย น่าส มอน ง ใจ ว่า คืออะไรรู้ป่ะ คือคนโสดเหรอ ความ มัน โสด คือความไร้เดียงสาและการเปิดใจ อืม อ่ะ ถาม AI มาเลยด้วย ถู ควาก มรวด ถู เร็ ก ว อันนี้เปิด การ AI เริ่ม เลย ต้นใหม่การผจญภัยความกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน แล้วก็มันจะมีอันนี้ที่น่าสนใจมากๆ คือความไร้เดียงสาและความเปิดใจ เพราะว่า The Fool แสดงให้ถึงความบริสุทธิ์ใจ และความเปิดใจที่จะเรียนรู้ถึงสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะรับประสบการณ์ใหม่ๆ โดยไม่มีอคติ เรียนรู้กันเหรอ ใช่เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคือพี่ว่าอย่างเรื่องแบบอินโนเซนต์เนี่ยมันคืออินโนเซนต์ทั้งคู่ มันคือความไม่รู้ทั้งคู่ว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญของคนคนนั้นด้วยปะแม้กระทั่งหมอเองอ่ะมันก็คือทั้งทุกคนคือมันเหมือนแบบพอมันเป็นการมันมาพร้อมกันเนอะกับการเดินทางเนาะ
เพราะอันนี้ก็คือ The Fool คือการเดินทางไปเจออะไรของมันคือหมอเจอแต่เรื่องใหม่แต่เนาะแต่น้องออนอินของพี่เนี่ยเจอแต่เรื่องคือกลับมาที่เรื่องเก่าเนี่ยหรอกปะแต่มันเริ่มมีด้วยแต่ว่าหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เขามีในความแบบอินเตอร์เซ็กของ The Fool เช่นกันก็คือความไร้เดียงสา อืม ความบริสุทธิ์ใจ และเขาก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ของกันและกัน คนนี้ไม่ชอบอย่างนั้นคนนั้นไม่ชอบอย่างนี้เนี่ยเนอะฟ้าอันนี้มันคือการแบบการถ่ายข้อมูลการเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบความหมายของถ้า The Fool มันยังคงครบยังคงครอบในความหมายนี้ไว้ด้วยนะพี่ว่าแบบดีจังเลยเนอะในการแบบแล้ว The Fool แต่ตรงๆมันคือคนโง่อะคนเขลาอะไม่ใช่คนโง่แล้วกันเอาเป็นว่าคนเขลาแล้วกัน แล้วมันไม่ได้เขลาธรรมดาใช่ป่ะถ้าสมมติว่าเป็นเขลาจริงๆมันคือขลาดเขลาคือในความแบบไม่กล้าที่จะน้องออนอินของพี่คือไม่กล้าที่จะเดินออกมาจากความทุกข์เรื่องราวเก่าๆนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่น้องหมอเหมือนกันก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยใจตัวเองเกินไป แต่ว่าเริ่มออกเดินทางกันแล้วใช่ไหม ใช่อันนี้เขา นี่ ก็ ไง เริ่มแบบ เขา ว่า เดินทางจากกรุงเทพมา แม่ฮ่องสอน มา แล้วก็ แม่ฮ่อ เป็ ง น สอน The Journey of Love ของกันและกันโคปั้น ก็ เก่งฉันก็จะตีความคล้ายๆญี่ปุ่นแหละแต่ว่ามันจะตีความเป็นลักษณะของความเป็นอิสระมากกว่าอิสระจากอะไร อิสระจากอดีตที่เคยเจ็บปวดของ Into All นี้ซึ่งถ้าสังเกตจาก EP เนี้ย Into All น่ะทุกอย่างจะต้องแบบไม่อะไรไม่กล้ามาบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมา EP เนี้ยเฮ้ยพี่หมอซ่อมเก้าอี้ให้หน่อยประตูที่พังกีตาร์ติดนู่นนี่นั่นแสดงว่าเขาเริ่มที่จะก้าวข้ามได้ละเริ่มเป็นอิสระจากความเจ็บปวดได้ละอะไรประมาณนี้คือเปิดซีนมานะโอ้โหตอนแรกพี่ก็รู้สึกว่าทำไมน้องซีมาเล่นเปิดเข้าบ้านมามันดูแบบมันดูตื่นเต้นว่ะทั้งนี้คือบ้านหลังนี้มันคือถ้าสมมติในบริบทคือต้องเป็นบ้านนางถูกปะคนที่ควรจะตื่นเต้นควรจะต้องว้าวคนที่ต้องแบบว่าโอ้โห explore ไปทุกสิ่งควรจะเป็นพี่หมอถูกปะใช่แต่น้องออนอินของฉันคือแบบเปิดเข้ามาแล้วดูแบบมันดูอะไรบางอย่างที่มันดูแล้วอุ๊ยก็รู้สึกทำไมน้องเล่นแบบนี้วะอะไรเงี้ยคือตอนแรกนะแต่พอมารู้ว่าแบบโอ้โหบ้านนี้มันคือแบบความทรงจำที่แสนเจ็บปวดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันต้องกั้นหายใจเนาะในการที่จะแบบว่าก้าวข้ามประตูข้ามธรณีประตูเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือการเพราะว่ามุมแรกที่เขารับน้องตอนเดินเข้าบ้านคือมาจากมุมสูงเนาะแล้วมันคือแบบเงยขึ้นมองมันรู้สึกแบบโหตายแล้วมันคืออดีตที่อดีตที่กดทับน่ะมันคือแบบว่าความเจ็บปวดจริงๆแล้วมันเป็นการเงยหน้ามองขึ้นไปแล้วมันเหมือนแบบมันไม่ได้กลับมาแล้วมันมีความทรงจำที่มีความสุขอย่างเดียวอ่ะมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆกับที่นี่หรือเปล่าถ้าฉันจะไม่ผิดเหมือนนางเคยเห็นนิมิตว่าครอบครัวจะมีอันตรายพ่อแม่จะเกิดอุบัติเหตุใช่แต่นางไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยเนี่ยนางก็เลยเป็นปมในใจว่าเฮ้ยการที่ทำไมนางทางที่เห็นแต่ช่วยไม่ได้แล้วมันก็เกิดแบบเป็นความเจ็บปวดคืออินมีฝันร้ายบ่อยเนาะแล้วก็มีอารมณ์รุนแรงเมื่อไปแตะสเตรสเซอร์ของนางก็น่าจะมี PTSD แหละตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นแบบ adjustment disorder หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมองเข้าไปแบบจริงๆคิดว่าน่าจะมี PTSD อยู่อันนี้จาก EP 3นะคิดไว้ประมาณนี้อะไรเงี้ยเราคิดว่าพี่หมอดีเทคได้แล้วคิดว่านางก็เลยไม่ค่อยอยากจะดูดวงให้เท่าไหร่เลยเหมือนประมาณว่าพอดูว่าถ้าเขาไม่ดีก็ทำไงพอที่ผ่านทำอะไรไม่ได้ที่ผ่านมาออนอินไม่ดูส่วนตัวใช่ไหมล่ะใช่สมมติว่าถ้าดู
ถ้าดูแล้วมันดีมันก็ดีไปดูแล้วไม่ดีเขาก็ทำอะไรช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี ซึ่งแล้วถ้าเขาเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาจริงๆมันก็โทษตัวเองอีกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันแย่ นี่คือสาเหตุที่เขาแบบว่าโมโหจัดเลยเนาะตอนที่แบบว่าหาหมอไม่เจอเนาะ อืม อืม เนาะคือมันแบบ ใช่ เหมือนแบบเหมือน รุนแรงมากเนาะ อาการรุนแรงมากจริงอ่ะแล้วมันแบบพุ่งพล่านจนแบบ เป็นพี่เป็นหมอพี่ก็คงงงอ่ะอะไร ก็ กู ค แค่ งนะ คืออะไรวะกูแค่เดิน แค่ กูแค่เดิ เดิ น นมาดู รอบ ค้า บ้าน ข้างๆนี้เอง อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไมต้องวีน คือ นานอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นความแพนิคที่มันเหมือนเป็นความรับผิดชอบของมัน ใช่ ถ้าเราจะเห็นว่าทุกคนฝากความหวัง อืม ไปที่อินหมดเลย ด้วย แล้วมัน แล้ว เกิดอะไรขึ้นคือมันเหมือนรับผิดชอบไม่ได้อ่ะ ใช่แล้วมันเหมือนกับที่เอ็กซ์ สั บ ง อก เก อะ ต ว่า นะ ว่า ตั้งแต่ แบ ตอบ นที่ แบบเรื่องราวในอดีตที่เขาแบบมองเห็นแล้วกลายมาเป็นเขาช่วยใครไม่ได้อ่ะ มันก็เลย อืม กลายมาเป็นแบบเขาเก็บไว้ในใจว่ามันเป็นความผิดเขาอะไรอย่างเงี้ยถูกปะล่ะ ใช่ เนี่ยแล้วยิ่งแม่ฝากอย่างเงี้ย แม่บอกว่าฝากพี่ด้วยนะลูกแล้ว คิดด้วย เห็น รีแอคของน้องซีป่ะคือแบบกระหักเหมือนกันนะแบบ จะให้รับผิดชอบชีวิตยังไง เอ ล่ะ อยังไงอะไร เขา อ เรียก ย่าง กระ เงี้ อั ย กกระอ่วนนะคะกระอึกกระอักมัน อ๋อเหรอ ฮะ มันดูสมกึกสมกักยังไงก็ไม่รู้นะ คือถ้าจะเป็น เออ ภาษาไทยโบราณที่เขาได้ใช้กันมาคือกระอักกระอ่วนนะคะกระอึกกระอักมันเป็นแบบสมัยใหม่มากเลยนะคะ พี่ปอสำเนียงพี่ปอนพูดเหมือนยายเลยอ่ะ โอ้ยอืม เรื่องนู้นเหรอคะ เรื่องนู้น เรื่องนู้นใช่ไหมคะ แรงมาก โอเค แล้วมาถึง ดี พี่หมอบ้าง เรา พี่หมอ ถือว่าเป็น perfectionist ไหม เป็นไหมหรอ มันมีความเป๊ะของหมออ่ะ ตอบยาก ไม่รู้ แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันมีประสบการณ์ร่วมกั อี บ กแล้วเหรอ Into อีก อีกแล้ว เธอจะมาเป็นสมาชิกหนึ่งในออนอินของฉันไม่ได้หรอกนะ ไหนเล่าสิอุ้ยประกบแก้มคือ ห้ อะไร องน้ ทำไม ำห้องน้ำต้องแห้ง ทำไมใครห้องน้ำต้องแห้งใคร คุณแม่ ห เหร ม่ อ อม คุณแม่ หม่อมอ่ะ ถ้าห้องน้ำเปียกทีไรโดนด่าทุกที นี่ก็เป็นนะฉัน เอ ก็เป็น อ แต่ฉันมีความรู้สึกว่าฉันน่ะ มีความคิดเหมือนอินพุไง อ่า ก็ห้องน้ำอ่ะห้อง มันควรจะเป็นแหล่ง น้ำ ของน้ำไม่งั้นเขาจะเรียกห้องน้ำ เอ เล อย มันห้อง มัน น้ำ ควรจะโซนแห้งโซนเปียก คุณคะห้องน้ำที่ดีต้องแห้งและหอมค่ะสำหรับฉัน อืม อย่างน้อยคุณต้องแห้งค่ะ ห้องน้ำ ไม่สามารถให้ข้างนอกเปียกได้ไม่เอาค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเอาหัวลงไปอยู่กับพื้นได้ง่ายที่สุดเหมือนกับหมอค่ะ เพราะฉะนั้น seriously ฉันทีมอิน เอาฉันทีมพี่หมอ ฉันทีมหมอค่ะ เรื่องห้องน้ำนี่นะไม่ได้ ไม่ได้เลย ต้องแห้ง ฉันทีมอินแต่ฉันแฟนหมอ อ่ะ เกี่ยวอะไรวะ การ เนีย ส น ถา เนียน ป นะ นา เนียน ตนเองเนี่ยมันจะต้องมีความสามารถหนึ่งมีบารมีสองมีความเป็นไปได้สามแต่สามอย่างนี้ไม่มีในตุกกี้เลยนะ ไม่มี สามอย่างบาท ไม่ พี่ มี ปอน เลย ป้าเห็น นะ ด้วย แล้วป้าคิดว่า แล้วพี่ปอนคิดว่าอย่างป้ากับนายแพทย์ภาคภูมิได้ไหม มีความเป็นไปได้ป้าเอ้ย ฉีดยากันแรง จริงเอาป้าน่ารักในแพทย์พักภูมิเพราะว่าคือแบบป้าหมอก็หมอนะเนื้อะป้า ก็ควรจะแบบ เด็ก ไปได้การอะไร อัน เงี้ นี้ ยแล้ว อันนี้ พี่กับ ที่ คุณ เขา ตำรวจ เรียกว่าอะไรนะ ล่ป้า Big for Belief จะไปยุ่งอะไรอีเสื้อเหลืองยังไงนะ Toxic คะ strong belief พี่ปอนกับคุณตำรวจใช่ไหม อ่ะใช่ อุ้ยมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเหมาะสม เขิน กูว่าแล้วฉีดยากันช่ พี่ปอน ถ้าคุณตำรวจมาคว้าคอพี่ปอนแบบนั้น โอ้โหแค่คว้าหมอคอกูว่าเก่งแล้วค่ะเอาดี ซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาทำโมเมนต์แบบนี้ เก่งมากเลย เติ เนาะ บเก่ง อืม ดีอ่ะ ๆคือถ้าอีกนิดนึงอ่ะพี่จะรู้สึกว่าพี่เลี่ยนนะเอาดีๆนะคือในความแบบเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยของพี่รู้สึกว่ามันถ้ามันไม่ไปเป็นตามธรรมชาติอ่ะพี่จะรู้สึกว่ามันแบบมันจะเลี่ยนหรือว่ามันจะเกินอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายๆซีนหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าส่วนตัวเดี๋ยวเรามาคุยกัน แต่ว่าพอมันเป็นซีนแบบเนี้ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ มันตัวละครมันส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าตัวละครมันไปได้มัน drive ที่มันจะแบบว่าคว้าคอของคนตรงหน้ามาได้ด้วย
เหตุผล1 2 3อะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ทำไมคุณหมอภาคภูมิใจบางอย่างนั้นนะ ดูตัวเล็กนะเนาะ โอ้ยอย่าว่าแต่คุณหมอภาค ก็ ภู อย่า มิใจ ลืม บาง เดือน เลย ที่ นะ ผ่านมาก็มีส่งสายตาวิงวิงวิงกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหลวป้า คือ แหม EP ก่อนหน้านี้ก็แบบส่งสายตาวิงวิงกันอยู่เหอะ ฉันก็นึกว่าแบบยายออนอินคนเดียวที่เป็นแบบมัชเมลโล่นุ่มฟู หมอก็ไม่เบานะคะ คุณหมองงหัวมากนุ่มฟูมากเจอคว้าคอทีเดียวก็อึกอย่างนี้เลย คว้าคอแต่หลังแอนแต่ฉันงงไปหมด แต่คุณหมอแบบงอนนะ คนไม่เกี่ยว ก็ไม่ได้รู้ อันเนี้ยเอาจริงๆป่ะพี่รู้สึกว่าแบบว่าคุณหมออ้อยตำรวจกูละคุณหมออ้อยตำรวจกูละ นึกออกปะคือแบบว่า นึกออกปะคือagree ต้องมีให้ agree แบบว่าใช่สิก็คนเป็นเราเป็นคนน น้ อ อก ย อะไรอย่าง น้อย นี้ ใจ ถ้ามันไม่มีอะไรก็แบบโอเค ไม่เป็นไร ใช่ปะแต่ คุณไม่ เนี่ย บอก มัน ผมไม่เป็นไร ก็เนี่ยมันมีเพราะ แต่ มัน อันนี้ แบบ คือแบบ อยากให้มีอะไรไงก็เลยเราเป็นคนนอก เออ ดี ประชด นะ ประ คุณ ชันหนึ่งนะ ดีนะคุณหมอเป็นแฟนป้าไม่งั้นแล้วก็โดนเยอะกว่านี้อีกเถอะอารมณ์เสียดีคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันไม่เยอะเกินจนเลี่ยน มันมีให้เราแบบหูอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เล่นไปตามปกติของความเป็นตัวละครอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าเสิร์ฟไหมเสิร์ฟเห็นว่าเสิร์ฟจงใจเสิร์ฟแต่ว่าในความจงใจมันมีความเป็นธรรมชาติเข้ามาไงเราก็รู้สึกว่ามันได้ drive มันได้ ถ้าสมมติว่าทำออกมาแบบประดักประเดิด เช่นส่วนตัวพี่นะพี่รู้สึกว่าซีนทับฟ้ากอดออนอินของพี่ในห้องน้ำหลังจากที่เข้ามางอกันแล้วน่ะหลังจากนะแล้วก็เป็นอินเสิร์ตจำได้ไหมตอนที่เขาแบบดึงมือกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากดึงมือเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นซีนอินเสิร์ตที่เป็นแบบว่าถ่ายเสยขึ้นไปให้เห็นแบบการนั่งกอดเข่าก อดเข่าอยู่แล้วก็แบบหมอก็แบบคือแบบโยงตัวมาประโอบอะไรเงี้ยอันเนี้ยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเกินคือส่วนตัวคำว่าเกินมันคือเกินความเป็นธรรมชาติคือส่วนตัวนะถ้ามันเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นจากแอคชั่นนั้นน่ะที่มันลอยอยู่อะแต่ว่ามันเป็นองศาใหม่นะพี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต่อเนื่อง มันต่อเนื่องแล้วก็มันขยายความรู้สึกเราแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับการจัดวางมาให้ว่าภาพแบบเนี้ยมันสวยต่อมาแล้วมันมีภาพแบบนี้มาอีกนะเช่นจำได้ไหมว่ามันจะเป็นภาพแบบคุณพ่ออะไรนะน้องออนอินคุณแม่นั่งคุณพ่อยืนอ่ะเหมือนนะอันนั้นพี่รู้สึกว่าส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าจัดฉากแล้วมันเกินความเป็นธรรมชาติสมมุติเห็นคุณพ่อนั่งไกลๆอยู่บนโซฟาตัวหนึ่งที่อิงอยู่คุณแม่นั่งโยกตัวนี้แล้วออนอินคือเล่นกีตาร์แล้วหันหน้าเข้าหาคุณแม่นึกออกไหมเข้าใจพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นความเป็นธรรมชาติอันนี้กีตาร์ก็ตั้งขึ้นคุณแม่ก็โยกมาแต่ว่าตอนที่เล่นกีตาร์คือหันหลังให้แม่แต่หันเอียงคอไปหาแม่งงไหมงง1 2นะ3คือคุณพ่อยืนอยู่ข้างหลังกลายมาเป็นแบบมิติคือแบบภาพองค์ประกอบภาพคือสวยถ้าเป็นรูปถ่ายเข้าใจพี่ไหมแต่ว่าพอมันออกมาเป็นแบบนี้เพื่อที่จะขยายให้เห็นอารมณ์ว่าอีเก้าอี้ตัวนี้มันสำคัญเป็นที่นั่งของแม่เป็นที่รวมตัวของครอบครัวแล้วก็มันเป็นที่ที่แบบว่าครอบครัวได้จูนได้คุยกันน่ะพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเกินธรรมชาติแล้วถูกจัดฉากขึ้นมาเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียดายความอบอุ่นของพลังคำว่าครอบครัวนี่แหละมันก็เลยกลายมาเป็นความว่าถ้าสมมติอันไหนที่มันจัดฉากมันเกินกว่าเป็นธรรมชาติปุ๊บอะแทนที่มันจะช่วยขยายความรู้สึกของคนดูในมิติอื่นๆอย่างเงี้ยมันกลับไปส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันกลับไปลดทอนคุณค่าของคำนั้นหรือบริบทนั้นที่เขากำลังต้องการขยายว่าอันเนี้ยมันมีความสำคัญมากๆนะนึกออกไหมคือถ้าสมมติทุกคนลองนึกภาพง่ายๆใกล้ๆไปพร้อมๆกันเช่นสมมุติว่าคุณแม่กำลังโยกคือแบบนั่งเก้าอี้ตัวนี้จิบชาร้อนอยู่อะไรเงี้ย
แล้วน้องออนอินของพี่คือหันหน้ามาเล่นกับกีตาร์กับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคุณพ่อก็นั่งอยู่ไกลๆก็ร้องเพลงด้วยนั่นนี่นู่นพ่อร้องเพลงเดียวกันกับที่ออนอินของพี่เล่นกีตาร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่ก็หันไปหัวเราะเอิ๊กอาร์กเพราะว่าแบบพ่อร้องแบบเพลงแบบสมมุตินะมันเป็นอารมณ์เพลงแบบแปลท่อนมาแปลเนื้อมาหรือว่าพ่อร้องแบบพ่อร้องไม่ตรงคีย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกอวนของบรรยากาศในความอบอุ่นของบ้านนั้นน่ะมันฉายชัด อื มากกว่า ม การยืนกัน3 สเต็ปแบบภาพ อื นั้น ม ส่วนตัวพี่ อื นะ ม พี่ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความเป็นละคร อืม เพราะถ้าเป็นละครปุ๊บอะไอ้ภาพเนี้ยมันจะช่วยขยาย ที่มันจะทำให้ impact ขึ้น แต่มันไม่ได้สร้างมิติเชิงลึกของตัวละครส่วนตัวพี่ อันนี้ส่วนตัวพี่นะ อืม เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเป็นแบบนี้ อะไรอย่างนี้ คือที่มันเสียดายเพราะว่าพี่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตอนนั้นน่ะ น้องมันกำลังล้าวมากเลยอะออนอินพี่อะมันกำลังล้าวมากเลยกับความแบบเนาะคือดราม่าแบบ เพราะว่ามันคือเขากำลังพูดถึงความสุขตอนที่เขามีครอบครัวเขาตอนที่เขาครอบครัวเขายังอยู่อ่ะ พ่อแม่เขายังอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ภาพที่มันฉายเข้ามาในภาพนั้นนะมันสวย แต่ไม่ฟีลถ้ามันทั้งสวยและฟีลมันจะยิ่งทำให้คำว่าครอบครัวของอินน่ะ มันมีความสำคัญเหลือเกิน แล้วก็มันจะได้มิติเชิงลึกของความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่อง แล้วคนที่มาแคร็กได้เนี่ย มันจะต้องมีความสามารถจริง ๆ นึกออกไหมการยอมรับที่จะบอกว่าเรียนรู้สิ่งใหม่คือซ่อมเก้าอี้เถอะ แน่ อะ นอน โหยมันจะยิ่งขี้แตกกว่านี้อีกนึกออกไหมเพราะ2 คนนี้เล่นขี้แตกมากนะ คือหมอการแสดงคือแบบโอ้โหเรื่องนี้คือแบบเฮ้ยอีน้องซีก็โอ้โหการใช้เสียงไปนไง โอ้ เนาะ โหตาย น้องวันนี้น้องซีเล่นเนี่ย ฉากร้องไห้เนี่ยทำฉันเอาคนน้ำตาจะแตกไป2 รอบอะนะ ดีน้องซีปูอารมณ์ดีแบบทำให้เราลื้นหมดเลยนะนิ่งเหมือนทำให้เรากั้นลมหายใจอะนึกออกปะเหมือนกั้นแบบกั้นคือไอ้อย่านะลูกอย่าคือกั้นแทนน้องอะอย่าร้องนะลูกนึกออกปะอึบไปอะแต่ว่าเจอหมอทุบเข้าไปละโอ้โหล่วง เพราะการแสดงของหมอคือบอกเลยว่าการแสดงของหมอ เรื่องนี้ละเอียดชิบหาย ลมหายใจไม่ใช่อีพี่อะไรนะ พี่หมอก พี่หมอ พี่ ก หม เลย อ นะ ก ไม่มีเลยนะ อืม ความแบบก็ลอกก็ติกยิ้มแบบ เล่นหูเล่นตากล้ามเนื้อหน้าแบบโอ้โหเฮ้ยไปเวลไหนอีกเนี่ย คือ จริง สิ่งที่เราสัมผัสได้เนาะกับตัวละครของหมอทัพอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเห็นอย่างไรอะไรไงเนาะเรารู้ว่าเป็นวายแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าพี่หมอทัพอะมีความเก้งสูงมาก ในการเล่นน่ะ ถูก มันจะมีความทะลึ่งความอ้อร้อนออกมาที่ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ หร อ้ อ อย ความเตาะความเจาะ เออ แจ๊ะ ความ ความ เตาะ สัมปันแจ๊ะการสร้างเรื่องสร้างราวการเข้า ข สัม อ ผั ให้ ส อะไรก็ได้ที่ไป โอ้ย ได้วุ่นวายเขาอะ เออ จริงเหรอ เอ อืม อ เกย์แบบเกย์อิชมากแบบจนแบบอะไรวะ จริงจนแบบไม่มีความเป็นอีพี่หมอกนี่มันแบบกว่าจะแบบทลายความแมนได้เนาะนึกอ แต่ อกปะ ว่าอันนั้นเป็นแมน เอ ก็จะ อ แต่อันนี้คือแบบโอ้โหอะไรวะโอ้โห แล้วคือด้วยความที่เขาเปิดตัวละครด้วยบริบทแวดล้อมว่าเนี่ยสเปคมึงอันเนี้ยสเปคมึง คือเขาบอกเราโดยไกลๆแล้วว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เป็นเกย์ถูกป่ะ อืม แล้วการแสดงของคุณหมออ่ะหมอท็อปฟ้ามันออกมาแล้ว มันไม่ใช่แบบผู้ชายจริง ๆ อ่ะ มีความเกย์อยู่ สุดๆ แต่ว่ามันมีความอบอุ่นในหัวใจของคนแบบ ใช่ เป็น มีความ Family นิ่ง Man มาก ๆ เลยเนาะ มาก โอ้โหโอ้โหอันนี้ก็คือแบบความมัสคูลีนสูงสุดในตัวทัพฟ้านะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อน อืม อืม คือหายากมากนะ คุณหมอที่แบบชอบทำงานบ้านอ่ะ
อืคือปกติมอะเพื่อนหมออะคล่องลกมากค่ะที่เจอนะที่เจอเอาที่เจอที่เพื่อนสนิทอะคือด้วยความที่ยุ่งเหนื่อยอะไรเงี้ยดูแลคนอื่นมาเยอะแล้วอะแล้วก็จะมักจะลืมดูแลห้องหับของตัวเองอย่างเงี้ยอืมดีเล่นดีน้องสีก็เลยโอ้โหตายไม่รู้จะพูซีนดยังไงที่ประทับใจมากๆเลยคือซีนที่อิโมชันมากๆแล้วตะโกนแล้วก็หมอนิ่งแล้วน้ำตาคลออะอืมไม่คิดเพราะว่าจะเล่นน้ำตาคลอขนาดนั้นนะคือ เข้าใจเลยว่ามันมีความโกรธผสมอ่ะมันเขาถอดหัวของหมอออกไปอ่ะจริงๆแล้วหมอ critical care จะเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยอยู่ปกติได้อยู่ได้บ่อยบ้างเนาะในการที่แบบอืญาติคนไข้ๆเขาหัวใจถูกต้องแตกสลายแล้วก็มาเจอบึ้มคุณหมอบึ้ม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 บึ้อืมมใส่คือคือคือพอหมอ critical care มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเจอญาติคนไข้ที่แบบสูญเสียแล้วก็แบบแตกสลายอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาแบบเขาอิโมชันมากๆกับน้องอินอะนิ่งเขานะ รักไงเขานิ่งนะเขานิ่งแต่แบบเขาดูเจ็บปวดดูเสียใจกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วมันมีความผิดหวังอะไรบางอย่างแล้วแค่รู้สึกว่าหมอชอบอินมาตั้งแต่แรกใช่อืมแต่พอเราได้มีโอกาสได้มารู้จักแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้วะอะไรเงี้ยเพราะว่าหมอเป็นหมอ เพราะว่าหมอเป็นหมอเพราะว่าอันเนี้ยถ้าเราดูตามซีรีส์ที่บอกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ครั้งแรก อืม EP ที่ผ่านมาก็มี EP นี้ก็มีต้องบอกว่าอินร้องไห้มา3 EPแล้วนะร้องแบบโชกอย่างนี้เลยนะอืมถูกไหมแล้ว EP ที่แล้วเราจะเห็นเลยว่าอินยิงระเบิดตุ้ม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 อืมตุ้มอย่างนี้เลยนะแล้วพี่หมอก็หยุดนิ่งอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ตอบโต้ภาพแต่มันชัดพี่หมอก็มีมาก ตะมีตะโกนกลัมันมีบแบบนี้เหนิดนึงมือนกันเนาะแต่พเอออ EP เนี้ยมันคือความผิดพลาดซ้ำซากของหมออะแต่ก็แล้วซ่อมให้ไงมันเป็นรีเฟล็กกลับอะว่าแบบเฮ้ยไอเนี้ยคือสิ่งที่มันเป็นความเป็นเขาอะอืทำให้อีกมข้างหนึ่งมันรู้สึกอิมแพคขึ้นมาคือมันก็เห็นมันก็เลยเห็นคถูกวามโกรพล็อตธนะออกมาอืมอืต้มทางก็ซ่อมให้ไงอะไรเงี้ยแต่พอเขานิ่งปุ๊บมันโอ้น่ากคือลัว ก็เข้าใจพี่หมอนะคือตัวเองอ่ะคืออย่างที่อีพีที่เราบอกอ่ะเขามีการคิดวิเคราะห์แบบสมองซีกซ้ายอ่ะ มันก็เลยตรงตรงไปตรงมาตามหลักเหตุและผลเขาอืมมาอยู่บ้านคนอื่นเอ้ยเห็นอะไรไม่ดีก็ช่วยทำให้มันดีขึ้นไอ้นี่พอไอ้นี่พังไอ้โน่นพังก็ช่วยซ่อมให้มันดีขึ้นแต่ไม่ได้คิดถึงแบบทางอิโมชัน a ลเท่าไหร่อะไรแบบนี้ คือภาพมันชัดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วที่ทุกคนเตือนว่าอย่ายุ่งกับของเขาไม่ว่าจะเก้าอี้หรือจะอะไรก็แล้วแต่นึกออกไหมแต่ไอความชิบหายก็เห็นแล้วแต่ตอนที่จับเก้าอี้โยกอ่ะ คือคือส่วนตัวอันเนี้ยค่อนข้างเข้าใจหมอแบบโคตรเข้าใจเลยพอเราเจอคนแบบเนี้ยอย่าไปแตะต้องกับของเขาถ้าเป็นคนทั่วไปนะมันจะมีคำถามว่าทำไมถึงแตะไม่ได้แต่พออืมมันเป็นหมออ่ะมันจะมีความมันจะมีการตั้งคำถามแบบถึงว่าอะไรที่ทำให้เราแตะต้องสิ่งนี้ไม่ได้มันจะไม่ใช่ทำไมอ่ะมันจะแบบมันจะกลายเป็นอืมคำว่าอะไรอ่ะแล้วอืมมันจะค่อยๆถามแล้วก็หาคำตอบในสิ่งนี้ไปแล้วก็แก้ไปอย่างเงี้ยอืม แล้วตลกตรงที่คือพี่หมอดันเป็นไหายนาเลิฟเวอร์อีกหนึ่งไง อืมถูกแต่อะไรก็มีปัญหาแล้วพอทุกอย่างเคลียร์ไปรอบนึงแล้วพอหมอชอบเบิ้ลแตะกีตาร์ปุ๊บพวกเราสี่คนกลับไปดูสิว้าหมอทำไมอีกเป็นเธอจะทำไหมเป็นเธอจะทำไหมฉันไม่กล้าแตะแล้วนะใช่จริงสิก็เขาบอกแล้วว่าอย่ายุ่งของเขาอีนี่ก็ยังจะจับอีกนอนนี่ก็พอเอาผ้าห่มห่อจับโอเคตัวเลยอะเอาจริงเพราะไม่พอแปะพอจะอ่ะหยวนก็ได้ถ้าสมมติแบบพอมีการแบบไปโป๊สีแล้วเอาแบบว่าเอาผู้การระบายก็รับรองตอนแรกคอเดี๋ยวว่าขาดจะเอาน้ำยาอะไรไปปาเออดให้มันนึกว่าจะแบบสีเอาเนียนเนี่ยแลกเกอร์ทาผงทาว่าได้กลัสีเอาบกรุงเทพจริงอะรอบเนี้ยยายอินเอส่งพัสดุกอลับเลยค่ะหั่นก่อนด้วยนะอืมตลกอ่ะอันนั้นทุกคนแบบร้องพร้อมกันเลยเออๆน่าสิกลัว
แต่วันนี้ แต่สิ่ง เล่นกันดีทุก ดี ฉาก มาก หลาย ดี ฉาก แบบ มาก ดีจนแบบนี่โรแมนติกคอมเมดี้จริงเหรอวะ อืม ดีจนรู้สึกว่าเฮ้ยโรแมนติกคอมเมดี้เล่นกันขนาดนี้แล้วที่เหลือแม่งจะทำตัวกันยังไง เอาตรงๆนะ อันนี้ตรงๆนะคือความรู้สึกคือแบบโอ้โหเล่นโรแมนติกคอมเมดี้แล้วมันแบบเล่นกันโคตรจริงขนาดเนี้ย เล่นกันแบบโอ้โห อืม อะไรวะเนี่ยน้องลูกซีก็ไม่เคยเป็นน้องลูกซีแบบนี้มาก่อนนะเข้าใจพี่ป่ะคือเธอคือออนอินที่แท้แบบที่แท้ จริง ๆ คือว่าอะไรอ่ะมาถึงปุ๊บไม่เคยเห็นวิธีการแบบนี้ ช่องเสียงวิธีการเล่นการใช้เสียงแบบเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงป่วยเสียงแบบอะไรแบบนี้ขนาดนี้อ่ะคือ ก็ พู ต้อง ด ให้ มา เสียงแหบพี่ปอน ไม่แบบพูดเสียงคือเสียงก็แหบเนื้อเสียงไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบดีไซน์ขนาดนี้เลยดีอ่ะแล้วหมอ เก่ เองงก็แบบ น้อยอ่ะ เห็นไหมเห็นปากไหมอืมเราค่อยเริ่มอ่ะแบบเอ้ยมันมีแบบเฮ้ย express ใช้กล้ามเนื้อหน้าเยอะ โอ้ ขึ้น มัน นะสำห มั รั น บ ดู เรา แล้วรู้สึกแบบ แล้วมันเป็นแบบ กูจะพูดไม่พูดเอ้ย มันเป็นคนคิดก่อนพูดนะ เอ้ พี่หมอย เนี่ย กัดฟันแล้วว่ากันคือแบบเป็นสายช็อตเป็นสายช็อตจริง ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นสาย เป็น ช็ ค อต น เป็น หัว สาย ไว ช็อตหัว คือ ไวแต่คิดก่อน แต่ อันเนี้ยคือมีความ ไม่ เป็นหม ทั อ มีความเป็นหมอจิมมากนะ มีความเป็นหมอจิมมากนะ แต่งงมากว่าเล่นปุ๊บคือไม่มีความเป็นหมอจิมอะ อืม อืม วิธีการช็อตวิธีการชะม้ายชายตามาแบบ มาเอาคืนมาเก็บงานนี่มันแบบโอ้โห เก็บงานชอบคำนี้ชิเก็บงานจริงอีหมอเนี่ย จริง กูตอกกูเสยกูแบบกูปล่อยหมัดฮุกปุ๊บกูต้องมาเก็บงานต่อละโอ้ยแบบมันดี ฉันชอบอ่ะนึกออกไหมมันดูเลยแล้ คื ว อ มันถึง มันถู คือก กูช็อตเสร็จตายยังตายแล้วกูกวาด จริงจริง เออ จริงจริงต้องใช้คำนี้ต้องใช้คำว่าเก็บงาน เธอแบบ เธอคือเธอรู้ว่าเธอปล่อยอะไรไปแล้วเธอจะเก็บเกี่ยวอะไรยังไงได้ต่ออะแล้วดี เออ ออกมาดีอะไรเงี้ย แล้วเอาเข้าจริงแล้วน่ะอีนางน้องลูกซีของเราเขาก็เข้ามา เอาละ นางออนคือลูกออนอินของพ่อนะลูกนะหนูก็เข้าทางหมอนะลูกนึกออกปะคือแบบเข้าทางไปหมดอะคือโดนจี้ไปหมดอะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญที่สุดเลยอะที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อนคือความจริงใจเว้ย อืม อืม คือแบบโหมันเห็นเนาะมันมาถึงเราด้วย อืม ไอ้ที่คำว่าขอโทษนั้นน่ะ ไม่ใช่ขอโทษตอนโต๊ะไข่เจียวนะข อัน อ นั้น โท ต ษ ลก ขอโทษ อ๋อ โต๊ะไข่เจียวต้นโลกขำอะไรเงี้ย แต่พอแบบโหขอโทษในห้องน้ำตอนกำมือมาแบบโอ้โห อืมโหแต่หน้าหมอเปิดประตูมาสีหน้าแบบ เออ เห็นชัดเลยเนาะหมอว่าเหมือนแบบการแสดงออกทางสีหน้า เก่งขึ้นสำหรับอีกเรื่องนี้นะ เก่งขึ้นเยอะเลยอะเยอะ คื มา อก วิธีการคอนโทรลเนอะคือ muscle expression มันมันชัดเจนแบบไม่ได้ชัดอะ อืม นึกออกปะ เป็น คือ ละเอียด มันไม่จำเป็นต้องมีอารมณ์นี้บนสีหน้าก็ได้ แต่มันเห็น อืม อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราแล้วที่มันมีมากกว่า muscle expression ก็คือแบบว่า inner ภายในดวงตาที่ถ้าส่วนตัวพี่รู้สึกว่า มันสร้างมิติความเชื่อให้กับคนดูมากกว่าเรื่องที่ผ่านๆมา อืม มันมีวิธีการเล่นมีดีเทลการเล่นของเขาอะ ด้วยตัวละครทับฟ้าด้วยแหละ ที่เป็นแบบเนี้ย การดีไซน์ทับฟ้าออกมา จริงจริงจริง อยาก ฉั สั น ม มี ภาษ ข้อ ณ์ ส พี่ ง ปอ สัยนอย่างหนึ่ง อ้าว นั่นก่อน อยากสัมภาษณ์พี่ปอนก่อน ว่าพี่เหรอ ว่าฉากง่ายๆธรรมดาทำไมมีน้ำตาให้เขา เราเข้าใจนะไม่รู้ว่าสิ คือส่วนตัวก็รู้สึกได้กับที่น้องเสียใจอ่ะ เราก็เสียใจหรือว่าเราเป็นคน พอเราเห็นนี่น้องลูกซีมันร้องไห้เราก็เลยแบบจะร้องตามไม่รู้เหมือนกัน เราต้องยอมรับหนึ่งอย่างก่อนว่า คือเรารักน้อง
มาก แล้วเราคือหนึ่งคือเรารักน้องเนาะน้องที่เป็นนักแสดงด้วยหนึ่งแล้วพอเราดูปุ๊บเราอิน มันก็เลยมีอันนี้มีสถานะในสองมิติแล้วนะคือหนึ่งคือคนที่เรารักเนาะกับสองคือตัวละครที่เรารักเนาะแล้วมันไปอยู่ในบริบทที่มันถูกทำให้เรารู้สึกว่ากูไม่สามารถให้ความช่วยเหลือเด็กคนนี้ได้อะความสงสารในใจมันจะอวนขึ้นมาแบบมหาศาลมากกว่าคนที่เราไม่ได้รู้สึกด้วยนะ อืม แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมมันจริงจนทำให้เรารู้สึกได้ว่าโหลูกกูแม่งรู้สึกขนาดนี้เลยเหรอวะเนอะว่าคือเนี่ยมันเป็นซีนง่ายๆอ่ะง่ายแบบโรแมนติกคอมเมดี้มันต้องมีโรแมนติกกับนึกออกไหมคือแบบดราม่าเบาๆมันต้องเจออะไรแบบน้ำตาเพาะนิดหน่อยจนทำให้รู้สึกว่าโอ้น่าสงสารจังลูกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมามันต้องมี แต่นี่มันเรื่องดีจัดจนทำให้เรารู้สึกว่าปมไม่ได้แบบโอ้โหฆ่าคนตายที่แบบเราต้องเวทนาอะไรขนาดนั้น เราต้องแบบกดดันอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่มันคือแบบโอ้โหอันนี้มัน เราแทบจะไปยืนข้างๆเราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ นี่แหละคือสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกได้ว่า มันมาง่ายเหลือเกินน้ำตาที่เข้ามาแบบว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนตัวแสดงผลเนาะของความรู้สึกระหว่างคนดูกับนักแสดงอ่ะอันนี้คือแบบวัดง่ายอาจจะไม่ใช่น้ำตาของคนดูก็ได้นะเพราะคนดูบางคนไม่มีแต่ว่าน้ำตาของคนดูบางคนตกในนะ คือ มันรู้สึกอย่างน่าสงสารที่สุดอ่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูรีแอคฉากนั้นนะมันจะเห็นแบบความแตกต่างชัดเจนของรีแอคของเราแต่ละคนมากแล้วเรารู้สึกว่าหมอทัพหมอจิมอะเล่นอยู่ตรงกลางระหว่างพวกเรามากๆคือเหมือนเนี่ยส่วนตัวพอด้วยความที่มาดูอีพีแรกด้วยแหละ อืม อืม พอมันเห็นความผิดปกติที่มันอิโมชันมากกว่าปกติของอินอ่ะ อันเนี้ย อืม ป้าจะเริ่มถอยออกมา1-9แล้วก็ ส ใน เต็ป หัว คุณหม จะ อ เริ่ม เริ่มมาเอ๊ะถ้า มัน มา จะเริ่ม ยัง โปร ไง เซสว่า เอ้ยมันยังไงวะ เออ มันเข้า1 2 3 4พอที่จะเป็นอันนี้ได้หรือเปล่า มันจะถอยมาถึงสเต็ปในขณะที่พอเป็นคนอื่นน่ะ ไม่ได้คิดแบบที่ป้าคิด แต่ว่ารู้สึกไปพร้อมกับอินน่ะ มันก็จะเป็นอีกความรู้สึกห รี นึ่ง แอคแบ ซึ่ง บหนึ่ง อ่า ซึ่งถ้าเราดูดีอ่ะคือตัวหมอทับฟ้าอยู่ตรงกลางระหว่างพวกเราอ่ะ ในหัวโปรเซสไปด้วย แต่ตัวเขาเองเขาก็มีความสัม รู้สึก พันธ์กับ ค อิ วาม น สัม ด้วย พันธ์ของตัวละครอะไรที่มันมีเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าโปรเกรสของตัวละครพี่ว่ามันพี่ไม่ได้ดู1-2นะแต่พี่ว่าแค่ EP3อย่างเดียวมันชัดเจนมากแล้วมากๆจนแบบโอ้โหการที่จะปล่อยให้ใครเข้ามาใน Secret Garden ของตัวเองได้นี่มันถือว่าเรื่องยากมากแล้วหนึ่งนะแล้วการที่ทำให้แบบว่าการที่ทำให้คนนั้นเข้ามาใน Secret Garden ตัวเองแล้ว สามารถยินยอมให้ปลูกดอกไม้ในสวนของตัวเองได้นี่ถือว่าที่สุดแล้วนะ เราอยากสนิทกับเขา อยากให้เขาเรียกว่าพี่ เรียกพี่ซิ แล้วสุดท้ายแต่เขาก็เรียกแล้วนะ พี่ทับ ตอนวิ่งไปท่าหอ พี่ปอเป็นไร ฉันงง โคโน่แล้วคือประเด็นคืออะไร ยิน รู้ ไป ไหม แล้ว ฉันเกลียดลูกสาวไม่ลูกทุกคนที่รักมากไม่เคยได้สินสอด นกให้เธอแล้วค่ะ ไม่เคยได้สินสอดฉันงงหัวอารมณ์เสียเล่นดีเนาะเนี่ยนี่ขนาดเล่นแบบซีนแบบ อีหัวพิงประตูสองข้างอะ น่า จะ รัก บ้า แล้วยิงเล่น จะบ้า ป้าไปแล้วอีฉากนั้นน่ะ แล้วหมอมันรู้ทันไปหมดอะ อีบ้าอีบอเนาะอีคนเขียนบทนี่อีบ้าอีบอคือแบบว่าดักทางคนดูถูกหมดนึกออกปะคือกูรู้เลยว่าเนี่ยมึงอยากให้หมอพูดแบบนี้ แล้วก็จริงกูอยากให้รู้กูอยากให้พูดถูกแล้วแหละมึงคิดถูกเงี้ย แล้วพูดออกมาเลยอ้ายกูจะบ้าโอ้แล้วประกอบกับการแสดง นับ1 2 3ไม่พูดนับ4มา โอ้ อืม แล้วการแสดงของทั้งหมอและลูกคือแบบอู้ซีนนี้ขี้แตกนะ เอาตรงๆนะ ถ้าเชื่อว่าเพิ่งจีบกันเนี่ยจะเชื่อมากเลย จริง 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 จีบกันคำแรกสำหรับเรื่องนี้เหรอจีบแรงๆสำหรับเรื่องนี้เหรอก็ได้อยู่นะ ฉากกินมาม่าค่ะฉากกินมาม่าค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย ยังไม่ได้มีเลเวลนี้
ที่ประทั ผ่า บ น ใจ ๆ กัน มา ไป ยังแค่แบบหยอดเฉยๆอันเนี้ยแอบจีบเป็นเรื่องเป็นราว เนาะเนาะเนาะมันมีแบบจีบแหละ จีบอีเนี่ย จีบ เขา จีบ รู้สึก เล กัน ย ยั อ่ะ ง รู้สึกกันยัง นี่เธอฉันพูดตรงๆนะ คืออีหมอทับฟ้าเนี่ย มันมี เอาอะไรอีหมอแหละ อีหมอทับฟ้าเนี่ยขอโทษพี่หมอทับฟ้าเนี่ยนะพี่ทับเนี่ยนะมันมีความแบบ ความเก้งสุดๆอย่างที่ป้าบอก อืม คือมีความอ่อยลำยองให้มองกูเพลินน่ะนึกออกปะคือแบบ ถอดเสื้อคำเลยอย่างเงี้ยนึกออกปะคือแบบโอ้โห หนาวนะ แต่ต้องเก๊กว่าไม่หนาว เออ นะ นึกออก แต่ มา ให้เขาเห็นเนี่ย นึกออกไหมคือเนี่ยมันมีเกย์อิชแบบเนี้ยคือแบบมึงเจอกูอ่อยลำยองให้มองกูเพลินแน่นอนแล้วก็ว่าแบบ อืม ถอดเสื้อไปเลยค่ะอย่างเงี้ย มัน คือ ไม่ใช่ถอดเสื้อแบบ กูไม่คิดอะไรอ่ะมันถอด ถู เสื้อก ถอดมา ประดิษฐ์ โอน ประดิษฐ์มาแล้วประดิษฐ์มาแล้ว นี่ดีนะ ไม่ปล่อยให้แบบน้ำมีตำไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ อืม อุ้ยแล้วเชื่อใช่ไหมว่าซีนเนี้ยมันต้องมีการฉีดแบบบอดี้สเปรย์บอดี้ออยล์เบาๆให้ดูแบบผิวฉ่ำวาว แผลบ เออเชื่อฉันเพราะฉันรู้สึกแบบโอ้ย ๆเงาเกินเห็นแล้ว โอ้ ทักไป ไป แอค ทาน้ำมันมา แล้ว แล้วในห้องน้ำ เหมือนอาบฮอตออยล์มาเลย เออเหมือน แล้วกัน เหมือนไหมเหมือนอโรมามาไหม เออ เหมือนนวดอโร เอาหน้า มา ชิด นวด หน้า ออย ใกล้แล้วไปจับผมมันคิดมาแล้วว่ากูจะเอาหน้าไปใกล้มึง เออ กูจะอ่อยมึงมันคิดมาแล้ว ทุกอย่างหมอคิดมาหมดแล้ว คิดมาหมดแล้วค่ะ ซีนสุดท้ายหมอก็คิดมาแล้ว เธอจะมาเป็น คิดว่า หม ยาย ล่ อิน ลูก ทุ แกะ ออนเนี่ย คิดว่ายายอินทุออนอ่ะล้างหน้าอยู่ในห้องน้ำจะไม่มีเสียงน้ำออกมาจากห้องน้ำเหรอหมอต้องได้ยิน มันคิดมาหมดแล้วแล้วก็แบบ หมอได้ยินหมอเปิดเข้าไปเลยจ้า หล่อนจะมาชินอนาโตมีอะไรตรงนี้ไม่จริงค่ะ อย่านะหมอ จงใจ จงใจจงจินหมดทุกอย่าง จงจินน้ำส้มค่ะจุก เจอเจอแบบว่าขนมปัง6 ก้อนของออนอินของฉันเป็นไงโอ้โห สตันนิ่ง ตาค้าง สตันนิ่ง ตาค้าง แล้วยายอินออนนะก็อ้อยข่าวเธอเชื่อฉันไหม รู้อยู่แก่ใจว่าประตูห้องน้ำเสีย แต่เดินออกมาแปรงฟันไม่นุ่งอะไรเลย ก็บ้านเขา เธอคะ ตอนเธอแปรงฟันเธอนุ่งผ้าอีกเหรอคะ ถ้าถ้าฉันรู้ว่าประตูห้องน้ำเสียฉันจะนุ่ง หนูคะคนดีๆที่ไหนเขาจะคิดว่าคนอื่นจะเปิดประตูห้องน้ำมาปะกูใช้อยู่ เออ ฉันเนี่ยฉันคนดีเนี่ย พี่ปอนไม่คุยกับเจ๊จุกได้ไหม เราเป็นประเด็นอื่นดีไหมป้า ตัดเลย เช่นแบบว่าสมมติว่าเรา ตัดเลย ประเด็นอื่น ฉันมีคำถาม ว่ามา ฉันสงสัยตอนแรกเลย ที่ขับรถกันมา อืม แล้วที่อีนูออนใส่หูฟังอ่ะ แล้วหูฟังออกใช่ปะแล้วเหมือนจะเชื่อมต่อเพลงสักอย่างมันไม่รู้ แต่ทำไมหมอต้องตกใจขนาดนั้นนะ มันเรียกร้องความสนใจค่ะ หรอ รีแอคชั่นเฉยๆค่ะ ไม่ฉั อั น นนี้ อะ เห็นด้ จั วย บ กับภาพ เพราะมันไม่มีอะไรเป็นเหตุและผล ฉันจับ นอกจาก สงสัยว่าคือเอ่ซีรีส์อ่ะดันมีซีนที่ให้เห็นว่าเฮ้ยเปิดเพลงอะไร แล้วหมอก็ตกใจด้วยสีหน้าปึ้งแล้วก็เลยนึกว่าเอ้าเพลงนี้มีอะไรเหรอทำไมยังไง อะไรแบบนี้อะ แฟนเก่าเหรอ ไม่รู้ เปิดอยู่ๆก็เปิดมาเป็นเพลงที่เคยฟังกับแฟนเก่าอย่างนี้หรอ ไม่รู้เลย แฟนเก่าไหมคือก็สงสัยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่มีก็ไม่ควรจะแบบไปจับหน้าจอชื่อเพลงหนึ่ง อืม ใช่ไหม แล้วก็ไม่จับหน้าหมอที่ตกใจขนาดนั้นแล้ว ความ เบรก สะ ร ดุ้ ถ งการเบรกรถจึกขนาดนั้นแต่ก็ด้วยความที่แบบว่าหมอเป็นคนแบบชอบ draw attention จริงอ่ะก็เข้าใจได้เข้าใจได้ แต่ก็คิดอย่างจุกนะว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นแบบ hidden ไม่ได้ agenda เบา อ่า อ๋อ ๆมันต้องมี hidden agenda เบาๆที่แบบโอ้มันต้องมีนะอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างที่เราเห็นกันเนี่ยสิ่งที่หมอทำมันต้องมีเหตุและผลเสมอ อืม อืม อีโมชันไม่ค่อยมี อืม อีหมอเลยเราความสนใจ ด้วยแล้วก็มันน่าจะมีอะไรสักหนึ่งอย่างที่แบบว่า อันนิดนึงเพราะว่ามีการมุมกล้องไปจับหน้าจอที่ขึ้นชื่อเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอารมณ์แบบประมาณนั้น ไม่รู้แหละอาจจะแบบมี เพราะว่าเขาเล่าเรื่องเนี้ยแฟลชแบ็กเยอะเห็นปะแฟลชแบ็กจะมาเหมือนละครเนาะนิดนึง
มาแบบเป็นภาพ ใช่ ขยายหรือว่าอินเสิร์ตใดๆที่เข้ามาแล้วมันจะชอบมีมาแบบอารมณ์แบบประมาณเนี้ยเขาก็ก็ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ก็ไม่แน่นะเพราะว่าอาจจะเป็นแบบไม่รู้นะคือง่ายๆโง่ๆคิดไวๆฉับๆนี่ก็คือจะอารมณ์เหมือนประมาณว่าเพลงนี้ที่เคยฟังกับแฟนเก่าอะไรเงี้ยเอ อ่า อ แอบรู้ ได้ สึกขึ้นมาใดๆใดเอ่ย เอ ใช่ไหม ออะไรอย่างงี้ไม่แน่ก็อาจจะสะดุดจริงก็ได้ เพราะว่าเขาก็เขาบอกว่าเขาไม่คิดไม่ชุดไม่อะไรวะรถไม่ใช่ ไม่ ร ชิ ถ น เขา รถ ถูกปะล่ะไม่ชินรถอะไรอย่างงี้อืม เออเออ หมอโกหก หมอโกหกหมอโกหกโกหกหมอนางเจ้าแผนการ ชอบ ไม่งั้น EP นี้ชอบ ไม่เอาโจ๊กมานั่งป้อนได้หรอกป้อนโจ๊ก แฟมิลี่สุดๆอันนี้คือวัสดุหลวมากเลยอ่ะหมออ่ะ เธอรู้สึกไหมว่า เขียวจนไม่รู้จะเขียวยังไงอ่ะ เรื่องมันเล่าแบบเรื่องมันเล่าเร็วๆเนาะแต่เราไม่รู้สึกสะดุดเลยอะคือเขาไม่มีการมาเกริ่นว่าเช้ามาแล้วมาเปิดประตูดูแล้วยังไม่ลุกอีกสายแล้วหรือยังจังกี่โมงแล้วยังไม่มาอีก ก็ยกมาให้เลยจบ คือตัดฉากปั๊บคือฮิวโจ๊กเข้ามาเลย อืม นึกออกปะคือถ้ามีความลำไยแบบละครสมัยก่อนนางจะต้องแบบว่าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ดูรู้สึกอุ้ยตายละ7 โมงเช้าผ่านไป8 โมงเช้าผ่านไป9 โมงเช้าผ่านไปยังไม่เห็นร่าง อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะต้องตัดไปที่นาฬิกาบ้างละตัดไปที่พระอาทิตย์บ้างละนั่นนี่นู่นอะไรอย่าง อัน เงี้ย นั้นอาจจะมี48 EP ก็ได้ แล้วก็เลยแบบ แล้วก็ นึกออกปะก็เลยยืดเป็นประมาณ15 นาทียังไม่ลุกจากเตียงอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อย จกระทั่ ๆต้องมีฉากที่ตะโกนขึ้นมา เออ ตื่นหรือยัง หรือไม่ก็ต้องแบบแงะประตูไปแล้วไปจับหัวอ่อนร้อนปุ๊บ จับ แล้วก็ หัว ค่อยลงแล้วก็เราไปลง ไป ไปทำกับ เออ ข้าวเห็นซีนต้มโจ๊กได้ๆอะไรอย่างงี้ไงนึกออกปะแต่เนี้ยพอมันเล่าเรื่องเร็วนะ พอมันเล่าเรื่องเร็วอะแต่เรารู้สึกไม่สะดุด รู้สึกดีด้วยซ้ำไป เนอะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าพัฒนาการตัวละครที่มันมีการเล่าเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของตัวละครน่ะมันสามารถแบบมันไปแบบขั้นนี้ได้อย่างเข้าใจได้ง่ายอ่ะมันเล่า อืม มันเล่าแล้วทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันเป็นไทม์สคริปที่เรารู้สึกแบบเลือกใช้ดี สิ่งที่ชอบคือรู้สึกว่าพร็อพดีโจ๊กมันดูอร่อยจริงๆนะ แล้วร้อนแล้วควันขึ้น คือด้วย ไม่ใช่ สี เอาโจ๊ ดู ก ไม่ ชืดๆมา มันดูสีไม่ชืดมันดูไม่ได้ขาวชืดอะไรอย่างเงี้ยมันดูอร่อยอ่ะ คือโปรดักชันดีไซ ถูกต้อ น์ ง เรื่องเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันดูจริง อืม มันดูจริงมันดูแล้วรู้สึกแบบว่า จับต้องของในครัวได้จริงอะไรอย่างเงี้ยซีเควนต์อาจจะไม่ค่อยจริงนิดหน่อยเช่นแบบหุงข้าวก่อนทอดไข่ไม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าอุ๊ยตายห่าละกูแบบอุ๊ยทำไมกูไม่หุงข้าวก่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้แต่ว่า คือมันมีอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกได้แล้วมันไม่กระโดดออกมาว่าทำไมอย่างนี้วะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ย บ้านนี่คือการจัดบ้านแบบ Pinterest นะ ฉันรู้เลยคือจัดบ้านแบบ Pinterest จัดเพื่อสวย จัดเพื่อถ่ายจัดเพื่อนั่นนี่นู่นอย่างเงี้ย แต่มันสวยจังเลย มันออกมาดีจังเลยนึกออกไหมมันบอก จริง แต่แล้วมันเข้ากันไปหมดอ่ะ มันมีกิมมิคมันมีความเป็นคือบ้านหลังเนี้ยมันไม่ได้ดูโมเดิร์นที่ไร้ความรู้สึกหรือว่าไร้วิญญาณความเป็นมนุษย์อะมันมีความอบอุ่นความอวนของคำว่าครอบครัวอยู่จริงๆการเลือกใช้บ้านไม้ที่มีวัสดุเป็นไม้เป็นหลัก อย่างเงี้ยแล้วประกอบกับเฟอร์นิเจอร์ก็แบบไม้ประตูอะไรอย่างเงี้ยกรอบรูปใดๆอย่างเงี้ยมันดูแล้วโอ้ตายแล้วดีจังเลยพื้น ให้เห็นสีแบบนี้ความนวลของพื้นโอ้มันดีอ่ะมันยิ่งทำให้แดดอุ่นๆที่ทอดเข้ามาในห้องยามเช้ามันทำให้เรารู้สึกได้ว่าแม่งแบบโอ้โหโคตรจะครอบครัวเลย แล้วพอเป็น2 คนนี้เล่นด้วยกันใหม่ๆมันก็เลยกลายมาเป็นแบบไม่ได้เล่นกันด้วยกันใหม่ๆเล่นด้วยกันตอนเช้ามันจะเหมือนทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบคู่ฮันนีมูนที่เพิ่งแบบว่านึกออกปะ อุ่นใจ มอร์นิ่ง ตั้งโกรธกัน อะไรอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะเหมือนคู่แบบข้าวใหม่ปลามัน เนาะโอ้แบบเพิ่งจีบกันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยตายแล้วสุดเขิน ดีอะอยากดู EP 4แล้วเนี่ย ดีจริงๆโอ้โหโทนสีในการเล่นดี โทนสีในการเลือกดี ชอบ จบเร็วไปอยากดู EP จริง 107 วันค่ะ 4 ตายเลยอ่ะ
อันนี้พี่พูดตามตรงนะคือเรื่องอื่นที่มันเป็นไม่ใช่เรื่องอื่นคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนในในในโปรเจกต์ถัดๆมา ถ้ามันเป็นเรื่องแบบโรแมนติกคอมเมดี้ที่ง่ายๆอ่ะแล้วเล่นไม่ได้ขนาดนี้ขี้แตกกันนะ บาร์สูงเนาะดันบาร์ อันนี้บาร์สุดๆเลย ดัน อะ บาร์กันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบทละเอียดมากกับความเป็นมนุษย์จริงๆนะในความอบอุ่นในความอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอการเล่นแบบนี้เข้าไปอีกแบบโอ้โหตายฮะ ชอบเนาะชอบบทสนทนาง่ายๆ ที่มันดูเป็นธรรมชาติจังเลยคำถามง่ายๆอะไรเงี้ย มีผักไหม อืม หยิบสาหร่ายมาหรืออะไรเงี้ย EP เนี้ยตัดได้ทั้ง EP เลยนะตัดได้ทั้ง EP เลยนะแต่ไม่ตัดจะดีมากเลยนะเพราะถ้าเอามาขยายแล้วมันเป็นแบบนี้ได้ เพราะว่ามันคือการก้าวเข้ามาใน Secret Garden ของใครสักคนแล้วมันสามารถผลิดอกออกผลโดยคนที่ก้าวเข้ามาใหม่ได้เนี่ยโอ้โหแล้วเขาทำได้ขนาดนี้พี่ถือว่าแบบมันทำให้คนดูเป็น The Fool ไปเลยอะจริงๆในแง่ของการเริ่มต้นใหม่นะ ไม่ใช่ เนาะ อี มัน โว เป็นการ ใช่ไหม เริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม จริง จริงๆมันเป็นมันคือการ move on ที่สวยงามจริงๆเนาะวันเนี้ย จริง ตั้งตารอแล้วนะ นับวันไป ใช่ แล้วมันน่ารักตรงไหนรู้ไหมอีแผลที่มันอยู่บนแบบบนเหนือคิ้วของพี่หมอกับพลาสเตอร์ยาที่แปะไว้กับตรงนี้กับตรงกีตาร์มันลายเดียวกันอ่ะ จะขายไหม ของ เจมส์ รักของรักไงพี่ปอน ดีจังเลย เขาก็อยากเป็นของรักของน้องอินทุก เขาอยากรักษาให้ทั้งกายและใจจ้ะทุกกี้นึกออกไหม อยากมีพี่หมอเป็นของตัวเอง อันดับ การ แร ที่ ก ทีนี้เราไว้ประมาณนี้ไหมพี่ปอน เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ อันดับแรกเชิญป่วยก่อนค่ะ ฉันจะไปฟัง เขา ถึงพี่ ป่ หม วย อ แล้ว ละ ค่ะ เชิญ ดูได้เลยเพราะเขาป่วยแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปทำให้ข้อมือเจ็บแล้วไปหาพี่หมอ อันนี้ถ้า จับไพ่ ถ้า เย ท อะ ำถ้าทำท่านี้ระวังคุณนพนัสเขาจะมาแบบว่า นี่มันท่าฉันนะใส่ตอนใส่ถุงมือ โอเค ทุกคน EP นี้ทุกคนเห็นว่าเป็นแบบไหนยังไงกันบ้างก็มาเล่ามาบอกมาคุยกันกับพวกเรานะครับ ว่า อยู่ทีมไหนเนาะห้องน้ำแห้งห้องน้ำเปียก ห้องน้ำแห้งห้องน้ำเปี มาบ ย อก กหน่อย ทับฟ้าหรือออนอินว่ามาบอสอย่างเงี้ยเพราะว่าโอ้โหแต่ละคือ พี่เชื่อว่าในความเป็นมนุษย์มันจะมีแง่งามหลาย ๆ อย่างที่เราสัมผัสได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคำพูด หรือการบอกกล่าวใด ๆ มันอาจจะสัมผัสได้ด้วยการกระทำถ้าสมมุติว่าตัวละครได้เล่าเรื่องหรือว่าไปแสดงผลอะไรที่มันแบบว่ากระทบกับความรู้สึกเราเอามาเล่าให้เราฟังหน่อยนะ เพราะว่าพี่เชื่อว่าทุกคนเห็นจะไม่มีข้อกังขาเลยว่าสองคนนี้เล่นแบบพัฒนาการดีขึ้นแบบมาก ๆ แต่อยากรู้จังเลยครับว่าแต่ละคนชอบซีนไหน เพราะอะไรเหมือนกับที่เราพูดกันหรือเปล่าคุยกันไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนแพ้แบบมือที่ก้านคอ แล้วก็เนาะตีความเดอะฟูลกันว่าอย่างไรก็ ถู มาก คุยได้เนาะ ก็มาเล่ากันเพราะว่า ใช่ ให้สำหรับนี้จะมีกี่ EP แล้วเขาจะใช้ตัวไหนยังไงกันมาบ้างเดี๋ยวก็มาถ่ายกันต่อแล้วก็มาบอกความหมายของแต่ละคนกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับวันนี้พวกเราสี่คนหรืออะไร ใครรู้ว่าอีที่เปิดเพลงในรถเพราะอะไรยังไง บอกได้นะ อีสเต แต่ อร์ ถ้า เอ็ก ใครที่สปอยนิยายหยิก ทุบนะ ไม่เอาเจ๊ขอ อีกอะไรนะ หยิกสิวหัวดำ โอเค หยิกสิวหัวดำให้เธอออกไปโอเคครับวันนี้พวกเราสี่คนต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับสำหรับทุกการติดตามนะครับขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือ หลังจากที่ดูแล้วก็แนะนำเพื่อนด้วยแล้วก็มาพูดมาคุยกับเราด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราสี่คนต้องลากันจริงๆแล้วครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรติดตามกันนะครับวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บาย บาย